เรามีสกอร์นะครับของแต่ละคนอยู่ตรงนี้ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยได้เกรดอะไรโดยอ้างอิงจากตารางด้านซ้ายมือตารางนี้นะฮะอย่างเช่นทอมได้54ตกอยู่ในช่วงนี้ก็ได้ D Dog หรือว่าอย่างลิซ่านะฮะได้65ตกอยู่ในช่วงนี้ได้ C ใน Excel นะครับสามารถหาคำตอบลักษณะนี้ได้หลายวิธีเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีไหนบ้าง วิธีแรกนะครับเดี๋ยวเราจะลองใช้ฟังก์ชัน VLOOKUP ผมพิมพ์เท่ากับแล้วก็ VLOOKUP ตัวนี้นะครับกดแท็บเพื่อเลือกฟังก์ชันจากนั้น lookup value ก็คือคะแนน54ตัวนี้ถามว่าจะหาข้อมูล54นี้โดยอ้างอิงจากตารางไหน Table Array ก็คือ Table นี้นะฮะคอมมาแล้วคอลัมน์ Index Number นะฮะคือคอลัมน์ที่เท่าไหร่ A เป็น1 B เป็น2 C เป็น3ดังนั้นเราจะเอาคอลัมน์ที่3มาแสดงนะฮะพิมพ์เลข3การแมทนะครับลักษณะนี้เราจะเป็น approximate match เราสามารถพิมพ์ true เข้าไปได้แบบนี้แล้วก็ enter แล้วก็ดับเบิลคลิกเอาสูตรลงมาจะพบว่ามันไม่ถูกต้องเพราะว่าสาเหตุเกิดจากเราลองดับเบิลคลิกตรงนี้เห็นไหมฮะว่าพื้นที่ตารางอ้างอิงของเราตรงนี้นะครับมันวิ่งลงมาแบบนี้ดังนั้นเราต้องล็อกพื้นที่ตารางของเราไม่ให้มันขยับด้วยวิธีล็อกนะครับเราไฮไลท์พื้นที่ตารางตรงนี้แล้วก็กด F4 เพื่อล็อกเซลล์ไว้แล้วก็ Enter จากนั้นดับเบิลคลิกลงไปนะฮะเราจะได้คำตอบที่ถูกต้องแล้วทีนี้มันมีทริคอีกนิดหนึ่งถ้าเราไม่อยากจะลากสูตรไปลักษณะนี้นะฮะเราสามารถเขียนสูตรได้อีกแบบหนึ่งผมไปที่ช่อง G2 ก่อนนะฮะตัว lookup value ตัวนี้นะครับเราคลุมให้หมดเลยแบบนี้แล้วก็กด enter ลักษณะนี้นะครับสูตรของเราที่เขียนอยู่ในช่อง G2 มันก็จะสปิลลงมาในช่องอื่นด้วยนะฮะโดยไม่ต้องลากสูตรได้แล้วนะฮะคำตอบของเราโดยการใช้ VLOOKUP ทีนี้วิธีอื่นมีอะไรบ้างวิธีอื่นนะฮะผมจะลองใช้lookup ผมพิมพ์ lookup เฉยๆ lookup นะครับมันจะถามว่า lookup ค่าอะไรผมบอกว่า lookup ค่านี้นะฮะ จากนั้น lookup vector นะครับคือจะ lookup ที่คอลัมน์ไหนเราจะหาคะแนนนะครับโดยอ้างอิงจากคอลัมน์นี้คอลัมน์ from ตรงนี้นะครับจากนั้น result vector นะครับก็คือคำตอบนะครับว่าเราจะเอาคำตอบที่คอลัมน์ไหนมาแสดงเราต้องการเกรดก็คือคอลัมน์ C ตัวนี้นะฮะจากนั้นวงเล็บปิด enter ได้คำตอบเหมือนกันนะฮะ ทีนี้กรณี lookup เนี่ยฮะมันมีทริคอีกนิดหนึ่งผมพิมพ์เท่ากับ lookup นะฮะ lookup ข้อมูลสกอร์ตัวนี้ lookup vector นะครับถ้าเราอ้างอิงหลายคอลัมน์รวมกันลักษณะนี้เราวงเล็บปิดได้เลยผลลัพธ์มันจะดึงข้อมูลของคอลัมน์ขวาสุดตรงนี้มาแสดงเราสามารถกด enter ได้ข้อมูลแบบนี้เลยนะแบบนี้คือการใช้ lookup ทีนี้กรณีถ้าเป็น Excel 365นะครับมันจะมีฟังก์ชัน VLOOKUP ให้ใช้ด้วยเราลองใช้ VLOOKUP กันบ้างผมกดเท่ากับไม่ใช่ VLOOKUP ขอโทษครับเป็น XLOOKUP นะฮะเราใช้ XLOOKUP ได้ผมกดเท่ากับ XLOOKUP นะครับจากนั้น lookup value ก็คือคอลัมน์สกอร์ตัวนี้นะฮะ lookup array ก็คือเราจะหา value นี้ในช่องไหนนะครับในคอลัมน์นี้ จากนั้น return array ก็คือคอลัมน์ C ตัวนี้นะฮะจากนั้นเราข้ามไปที่ match mode นะฮะ match mode ในที่นี้เราจะอ้างอิงโดยใช้
exact match หรือว่า next smaller item นะฮะเราเลือกตัวนี้เป็น-1แล้วก็วงเล็บปิดการเลือกตัวนี้เป็น-1นะฮะมันหมายความว่าอย่างยกตัวอย่างมันหาค่า54ตัวนี้มันจะวิ่งมาหาตรงนี้มีไหมนะฮะตัวนี้0มันน้อยกว่ามันก็จะวิ่งต่อ54ตรงนี้ยังไม่ถึง54นะมันเป็นแค่50มันก็จะวิ่งต่อ60เกินแล้วพอเกินมันก็จะถอยกลับไป1อันนะฮะข้อมูลก่อนหน้าแล้วก็ดึงคอลัมน์ที่เป็นคำตอบของเรามาก็คือเกรด D มาแสดงอยู่ตรงนี้นะฮะลักษณะการทำงานเป็นแบบนี้ผมกด Enter นะฮะเราจะได้คำตอบแล้วทีนี้ถ้าเราใช้ XLOOKUP นะฮะ XLOOKUP เรายังทำได้อีกวิธีหนึ่งผมทำอีกรอบหนึ่งนะฮะผมเลือกคอลัมน์สกอร์ตัวนี้นะฮะเป็น lookup value จากนั้น lookup array เดิมผมเลือกคอลัมน์ A ตัวนี้ถูกไหมฮะทีนี้ผมจะเปลี่ยนผมจะเลือกที่คอลัมน์ B บ้างจากนั้น return array ผมเอาคอลัมน์ C ที่ match mode นะฮะจากเดิมเราเลือกเป็น smaller item ที่อยู่ตรงนี้นะฮะรอบนี้เราต้องเลือกเป็น larger item ตัวนี้นะฮะหรือว่าพิมพ์1เข้าไปอยู่นี้นะฮะผมพิมพ์1แล้วก็วงเล็บปิด enter นะแบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันหรือนะฮะถ้าอยากจะใช้ index match ก็ได้นะฮะผมจะลองใช้ index match ดูผมพิมพ์เท่ากับ index นะ index ข้อมูลของเรานะครับก็คือคอลัมน์นี้ที่เราจะเอามาแสดงผลลัพธ์นะฮะฟังก์ชัน index นะฮะสามารถอธิบายได้อย่างนี้ว่าถ้าเราบอกว่าเอ่อเราเอา index นะฮะแสดงผลลัพธ์เป็นคอลัมน์นี้ถ้าเราอยากได้คำตอบเป็น ddoc อยู่ตรงนี้เราต้องใส่ row num นะฮะ row number ตรงนี้เป็นเลข2เพราะว่าตัว D ตัวเนี้ยมันอยู่ลำดับที่2ผมลองดูผมใส่เลข2นะฮะวงเล็บปิดก็จะเป็น ddoc และถ้าผมใส่เป็นเลข3มันก็จะกลายเป็น C เพราะว่าลำดับนะฮะก้อนนี้นะลำดับ1 2 3ลำดับที่3มันคือ C ตรงนี้มันก็เลยเอา C มาแสดงทีนี้ถ้าเราอยากจะให้เลข1 2 3มันแปลเปลี่ยนไปตามสกอร์ที่อยู่ตรงนี้นะฮะวิธีทำก็คือเราจะใช้ฟังก์ชัน match เข้ามาช่วยฟังก์ชัน match มันจะบอกว่าเราจะหาค่าอะไรก็คือค่า54ตัวนี้โดยหาที่ไหนนะฮะก็คือหาที่ตัวนี้นะฮะแท่งนี้จากนั้น match แบบไหนเหมือนเดิมนะครับเรา match แบบเอ่อ less than นะฮะ1ก็คือการแมทคล้ายๆกับ approximate match ใน VLOOKUP จากนั้นปิดวงเล็บของ match ก่อนแล้วก็ enter ได้คำตอบแล้วเป็น D นะฮะทีนี้เราก็ขยายตัวนี้ให้คลุมทั้งคอลัมน์ของสกอร์แล้วก็ enter สูตรของเรานะครับมันก็จะสปิลลงมาแบบนี้ทีนี้เราทำไปกี่สูตรแล้วเดี๋ยวเราลองดูนะฮะผมจะใช้ฟังก์ชันtext ไม่ใช่ formula text formula text นะฮะแล้วก็ผมคลุมบรรทัดนี้ไว้ที่เราเขียนสูตรวงเล็บปิดแล้วก็ enter ข้อมูลมันเป็นแนวนอนอยู่นะครับเราอยากได้เป็นแนวตั้งผมจะ transpose ข้อมูลชุดนี้นะฮะพิมพ์ transpose ครอบไว้แล้วก็ enter นะตอนนี้เราได้สูตรของเราทั้งหมดแบบนี้แล้วนะฮะก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะครับว่าชอบแบบไหน